ดีค่ะฝ้ายนะคะอีกหนึ่งคลิปนะคะจากต้นฝ้ายสายสมรช่องต้นฝ้ายสายสมรนะคะวันนี้พามาชมความพรีเมียมของ Hilux Revo ตัวท็อปสุดเลยนะคะก็คือ 4 Wheel นะคะเป็นเกรดรุ่นที่เพิ่มลายผลิตมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ชอบการแต่งสไตล์แบบเท่ๆนะคะแล้วก็ภายในเนี่ยสวยงามคลาสสิกแบบรถเก่งเลยนะคะมีการออกแบบสีเบาะนะคะเบาะกำมะหยี่แล้วก็กึ่งเบาะหนังในบางจุดนะคะตัวนี้เนี่ยก็คือ Hilux Revo 4 ประตูยกสูงขับเคลื่อน4 ล้อเครื่องยนต์ 2008 นะคะเกียร์ออโต้นะคะเรียกว่ารุ่น GR นะคะหรือว่า GR Sport นั่นแหละเดี๋ยวไปชมกันค่ะว่ามันน่าใช้มากแค่ไหนนะคะราคาล้านกว่าบาทเดี๋ยวฝ้ายบอกราคาในคลิปนะคะจะบอกว่าไม่ต้องตกใจว่าล็อกโคยังมีอยู่ไหมนะคะมีตัวนี้ออกมาเป็นทางเลือกให้ลูกค้านะคะมีโปรมากมายนะคะออกรถ 89,000 ออกรถ 59,000 หรือจะไม่ค้ำสอบถามกันมาเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวฝ้ายพาไปชมในแบบต้นฝ้ายค่ะคลิปนี้เคยพาชมแนะนำไปแล้ววันนี้เนี่ยจะถ่ายนะคะเป็นภาพนะคะเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วก็เดี๋ยวบอกราคาในคลิปนะคะอาจจะไม่ได้แนะนำเฉพาะจุดนะคะไปชมกันค่ะในแบบต้นฝ้ายสายสมรค่ะ